วัสดีครับก็พบกันเหมือนเดิมครับวันนี้กับทีมงานเราเกียรติเจริญทรัพย์คือเก่าเจ้าเดิมครับวันนี้ได้ฟันใหม่ดูจะแหลมๆหน่อยนะวันนี้ลงดินไกลมาก10 เมตรตักตรงนี้นะครับแล้วก็มาเทตรงนี้ตอนนี้วิ่งได้อยู่2 คันเพราะว่าเอาลงมาเยอะไม่ได้ถ้าเอาลงมาอีกเต็มพื้นที่ไม่มีที่จอดไม่มีที่กลับรถวิ่งใกล้ๆวิ่ง2 คันครับที่เหลือก็จอดดูเพื่อนวิ่งเดี๋ยววันนี้ฝุ่นมันเยอะเนี่ยวิ่งออกมาแล้วก็มาถอยตรงนี้อยู่แค่นี้ แล้วก็ถอยไปลงระยะทางไกลมากก็ทำไมครับหมุนไปแล้วก็หมุนมาเราก็มารีวิวสินค้าเหมือนเดิมใครอยากเรียนแบบเราก็ได้นะครับซานี่ตอนนี้สั่งจองเพิ่มมาอีกแล้วครับ1 คันแต่ยังไม่มีตังค์ไปเอานะครับจองไว้เฉยๆจองไว้10,000 บาท10,000 บาทไทยดาวเท่าเดิมครับดาว500,000แต่สั่ง200 215มาจะเอาไปขุดสระเป็ดมา
มาแล้ว ออกจากตรงนั้นก็มาตรงนี้เรียกว่าที่ไก่เสียเหลือกเกิน มือรถไถครับช่างเข็ม จอดรถดำมาขับรถไถครับพอดีคนขับรถไถไม่อยู่ มีใครต้องการสมัครรถไถไหมโอ้มันน่าต้องตั้งกล้องหาตั้งนะโอเคครับ คลิปนี้มันใกล้เกิน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่ายาวๆ คลิปนี้พอไว้ก่อนฝุ่นมันเยอะ